ประสาทสัมผัสทั้ง5ของคนเราสามารถสัมผัสความสุขได้สูดความสดชื่นสดับเสียงธรรมชาติชื่นชมความงดงามสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีและลิ้มรสความอร่อยทั้งหมดนี้คือความสุขที่สัมผัสได้จริงสมุทรปราการฉะเชิงเทราสัมผัสแห่งความสุขสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดท่ามกลางธรรมชาติแบบชายทะเลที่สถานตากอากาศบางปูริมถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่37เหล่านกนางนวลหลายสายพันธุ์อวดโฉมหยอกล้อริมทะเลให้ผู้มาเยือนได้เพลิดเพลินช่วงลมหนาวเฝ้าสังเกตพฤติกรรมสัตว์กับฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมเปิดเมืองดึกดำบรรพ์กับหุ่นจำลองไดโนเสาร์กว่า13ชีวิตล่องเรือในแม่น้ำบางปะกงสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำและตื่นตากับค้างคาวแม่ไก่ฝูงใหญ่ที่พักผ่อนอย่างสงบที่วัดโพบางคล้าย ังมีพุทธสถานอีกหลากหลายในดินแดนแถบนี้ที่มีความงามของศิลปะตกทอดสืบมาเสริมสร้างสิริมงคลและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิ่มเอมใจกับความงามของวัดคู่บ้านคู่เมืองหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่เมือง8ริ้วประดิษฐานภายในพระอุโบสถงดงามณวัดโสธรวรารามวรวิหารไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดจีนประชาสโมสรหรือวัดเล่งฮกยี่วัดแห่งสายสัมพันธ์ไทยจีนอันแน่นแฟนไหว้พระองค์ใหญ่ปางมารวิชัยที่วัดบางพลีใหญ่ในและพระพุทธสีหสายญาติที่งดงามที่วัดบางพลีใหญ่กลางตามรอยประวัติศาสตร์สมุทรปราการกับองค์พระสมุทรเจดีย์ปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองปากน้ำตื่นตากับเมืองโบราณพิพิธภัณฑสถานกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแหล่งรวมโบราณสถานที่จำลองมาจากทุกภาคของประเทศไทยอลังการกับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณประติมากรรมลอยตัวที่เคาะด้วยมือแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความสูงเทียบเท่าตึก14ชั้นอิ่มอร่อยกับอาหารหลากสไตล์ทั้งอาหารเลิศรสจากพ่อครัวใหญ่และอาหารรสเลิศแบบพื้นบ้านเฉพาะถิ่นรวมถึงเอกลักษณ์แบบไทยๆกับตลาดน้ำเลื่องชื่อและตลาดเก่าเลื่องลือพร้อมของฝากคุณภาพที่ทำให้ไม่อาจกลับไปมือเปล่าได้ผ่อนคลายยามออกรอบสำราญบนกรีนอันเขียวขจีกับทุกสนามที่ได้มาตรฐานโลกจะโชว์วงสวิงแบบไหนก็กล้าท้าให้มาประลองข้ามวันอันแสนวิเศษด้วยที่พักหลากระดับเลือกสรรได้ตามต้องการต้อนรับคืนอันแสนสุขได้อย่างสมบูรณ์แบบมาสัมผัสความสุขที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมง่ายดายทุกเส้นทางใกล้กรุงเทพมหานครหรือบินตรงมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิศูนย์กลางการบินใจกลางประเทศไทยเพียงชั่วโมงครึ่งจากสนามบินสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการฉะเชิงเทราและยังเป็นศูนย์กลางการเดินทางทางรถยนต์เชื่อมโยงสู่กัมพูชาเวียดนามด้วยระยะทางจากสนามบินเพียง245กิโลเมตรเท่านั้นแล้วคุณจะได้นิยามแห่งความสุขจากที่นี่สมุทรปราการฉะเชิงเทราสัมผัสแห่งความสุข